ลองนึกภาพคุณเป็นกะลาสีเรือพาณิชย์เมื่อ300ปีก่อนท้องฟ้าสีครามคลื่นซัดเบาๆทุกอย่างดูสงบจนคุณเงยหน้ามองเสากระโดงของเรือที่กำลังแล่นเข้ามาใกล้แล้วเห็นผืนผ้าสีดำสนิทโบกสะบัดอยู่สูงสุดฟังดูไม่แปลกใช่ไหมแต่ถ้าผืนนั้นมีกะโหลกสีขาวตาโบกับกระดูก2 ท่อนไขว้กันอยู่ตรงกลางคุณจะรู้เลยว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนไปแล้ว นี่แหละครับธงโจรสลัดที่เราคุ้นกันดีในหนังการ์ตูนหรือแม้แต่เสื้อยืดแฟชั่นแต่ในโลกจริงของศตวรรษที่17และ18ธงนี้ไม่ใช่ของแค่เท่ๆแต่มันคืออาวุธจิตวิทยาที่น่ากลัวที่สุดอันหนึ่งในทะเลจริงๆแล้วธงโจรสลัดถูกเรียกด้วยชื่อที่ทั้งสดใสและเสียดสีไปพร้อมกันว่าจอลลี่โรเจอร์ชื่อที่ฟังแล้วเหมือนตัวละครในการ์ตูนมากกว่าโจรทะเลฆ่าคนชื่อโรเจอร์ในภาษาเก่าใช้แทนผู้ชายทั่วไป คล้ายกับที่เราเรียกใครสักคนว่านายกส่วนจอลลี่แปลว่าล่าเริงสนุกสนานนักเดินเรืออังกฤษเลยใช้คำนี้เรียกธงโจรสลัดแบบประชดว่าไอ้โรเจอร์ผู้ล่าเริงทั้งที่มันคือสัญลักษณ์แห่งความตายล้วนๆแต่เพราะการประชดนี่แหละชื่อมันเลยติดปากจนกลายเป็นมาตรฐานทางประวัติศาสตร์ทุกคนเลยรู้กันว่าถ้าบอกว่าเห็นจอลลี่โรเจอร์แปลว่าเรือโจรสลัดกำลังมา ที่น่าสนใจคือชื่อนี้ไม่ได้มาจากโจรสลัดเรียกตัวเองแต่เป็นพ่อค้าและกะลาสีที่ถูกปล้นเป็นคนเรียกก่อนที่ชื่อจะติดปากจนกลายเป็นมาตรฐานทางประวัติศาสตร์ทุกคนเลยเข้าใจตรงกันว่าถ้าบอกว่าเห็นจอลลี่โรเจอร์แปลว่าเรือโจรสลัดมาแล้วแล้วทำไมต้องเป็นกะโหลกไขว้คำตอบสั้นๆคือเพราะมันเข้าใจได้ทันทีจำไว้นะครับว่าในศตวรรษที่18คนส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือต่อให้เขียนคำว่ายอมแพ้ซะไม่งั้นตายก็ไม่มีใครอ่านออกแต่กะโหลกกับกระดูกไม่ต้องเรียนหนังสือก็รู้ว่านี่คือความตายยิ่งเอากระดูกมาไขว้ข้างใต้มันก็คือภาพที่คนคุ้นจากสุสานโลงศพและป้ายเตือนภัยในชีวิตประจำวันภาพนี้จึงสื่อสารได้ทันใจเหมือนภาษาสากลของความตายถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะมีรูปกะโหลกไขว้ธงของโจรสลัดจริงๆมีหลายแบบมากไม่ได้เป็นมาตรฐานว่าทุกลำต้องโบกธงเดียวกัน บางลำใช้ธงสีแดงเพลิง บางลำใช้สีดำล้วนไม่มีรูปอะไรเลย แต่ความหมายของมันชัดเจนกับนักเดินเรือในยุคนั้น ดำล้วนหมายความว่ายอมแพ้ซะเรายังไว้ชีวิต แต่ถ้าเป็นธงแดงไม่ว่ายอมหรือไม่ยังไงก็ไม่รอด ดังนั้นเวลาคุณเจอธงแดงของโจรสลัด คุณอาจจะอยากกระโดดลงทะเลไปเลยยังดีกว่า มีบันทึกทางประวัติศาสตร์เล่าว่าโจรสลัดชื่อดังอย่างแบ็กเบียดใช้ธงที่น่ากลัวกว่านั้นด้วยซ้ำบนพื้นดำมีภาพปีศาจถือหอกแทงหัวใจที่กำลังมีเลือดหยดลงมาเป็นภาพที่จงใจบอกชัดๆว่าใครที่เจอเรือของแบ็กเบียดก็เตรียมรับความตายได้เลยส่วนกะโหลกไขว้ที่กลายเป็นไอคอนโด่งดังก็มาจากโจรสลัดชื่อคาริโคแจ็คเร็กแฮมเขาคือหนึ่งในคนแรกๆที่ชูธงกะโหลกไขว้บนพื้นดำและผลลัพธ์ก็คือได้ผลชะงัดเรือพาณิชย์เห็นปุ๊บสั่นปั๊บยอมแพ้แทบทุกลำโดยไม่ต้องเสียกระสุนปืนใหญ่แม้แต่นัดเดียวและในยุคที่กระสุนปืนกับดินปืนมีค่าพอๆกับทองการทำให้ศัตรูยอมแพ้โดยไม่ต้องสู้คือความคุ้มค่าแบบสุดๆลองจินตนาการเรือพาณิชย์บรรทุกสินค้าผ่านทะเลแคริบเบียนเห็นธงนี้โบกมาแต่ไกลคุณจะทำยังไงถ้าสู้คุณเสี่ยงตายทั้งลำเพราะโจรสลัดคือกลุ่มที่เชี่ยวชาญการรบทะเลแบบกองโจรใช้ความเร็วและความโหดเหี้ยมถ้ายอมแพ้อย่างน้อยคุณก็ยังรอดชีวิตและอาจจะได้เรือกลับคืนหลังจากถูกปล้นแต่ส่วนใหญ่พวกเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงสุดท้ายก็จะเลือกยอมแพ้แทบทุกครั้งแค่ธงกะโหลกไขว้โบกสะบัดก็ตัดสินศึกได้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียวเพราะฉะนั้นธงกะโหลกไขว้ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์สวยๆมันคือเครื่องจักรข่มขวัญทางจิตวิทยาที่ทำให้โจรสลัดปล้นสำเร็จง่ายขึ้นประหยัดแรงประหยัดกระสุนและที่สำคัญมีชีวิตรอดสิ่งที่น่าสนุกคือภาพกะโหลกไขว้นี้ต่อมาถูกนำไปใช้ในหลายที่นอกเหนือจากโจรสลัดเช่นบนขวดน้ำยาอันตรายหรือยาพิษในยุโรปเพื่อเตือนว่าอย่าแตะซึ่งทำให้มันยิ่งตอกย้ำภาพว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายโดยตรงจนทุกวันนี้เรายังเข้าใจมันในความหมายเดียวกันดังนั้นคำตอบที่แท้จริงว่าทำไมธงโจรสลัดถึงต้องเป็นรูปกะโหลกไขว้ก็คือเพราะมันคือภาษาสากลของความตายที่เข้าใจได้ทันทีโดยไม่ต้องอธิบายมันถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เหยื่อขวัญเสียก่อนจะมีการสู้รบและมันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นสัญลักษณ์อมตะ
ที่ยังคงอยู่กับเราจนทุกวันนี้ แม้ว่าโจรสลัดตัวจริงจะหายไปจากทะเลมานานแล้วก็ตาม